เข้มข้นมากหัวข้อของเราก็คือ AI กับวงการแพทย์นั่นเองขอเชิญหมอจิมมี่ของเราเลยค่ะจิมมี่อยากให้เอา AI มาใช้กับเรื่องของการเรียนหรือว่าการแพทย์อะไรมากที่สุดเรามีเวลาจำกัดในการคุยกับคนไข้1 คนผมใช้เวลา 3-7 นาที สมมุติว่าหมอสั่งยาประมาณ6ตัวนี้กินก่อนอาหารตัวนี้หลังอาหารตัวนี้ทาบางทีมันจำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ครบมันก็เลยเหมือนเป็นการผิดพลาดทางด้านของการสื่อสารใช่ถ้ามีไอมาช่วยมันก็จะดีมากๆกับแพทย์ลดระยะเวลาได้ด้วยต้องบอกว่าสปีกเกอร์ของเราคนนี้ค่ะเป็นแพทย์ข้ามศาสตร์ปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมออานายแพทย์ปิยฤทธิ์อิทธิชัยวงศ์ค่ะบางทีอย่างสมัยพี่ใช้ทุนเนี้ยตรวจบางวันเป็น100 คนครับมันเป็นงานที่เหนื่อยมากนะพี่คิดว่าถ้าเรามาช่วยกันทำ AI เนาะเรามารวมพลังกันทั้งสายเอนจิเนียร์สายวิศวะแล้วก็สายหมอเนี่ยทำ AI เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มหมอหรือพยาบาลจาก 0.5 ต่อพันคนครับสามารถขึ้นไปเป็น1เนาะกลายเป็น2กลายเป็น3ได้โดยที่น้องไม่ต้องผลิตเพิ่มเลยแต่เอา AI เนี่ยไปช่วยทำงานให้หมอให้พยาบาลมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสวัสดีทุกคนนะคะดีเจดาวนะคะรับหน้าที่พิธีกรในงานวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะเข้าสู่เซสชั่นของเรานะคะกับ Brands Brain Camp ค่ะบูธสมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดปรบมือให้แบรนด์ดังๆได้ไหมเอ่ยเก่งมากจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราได้มีไปกันมา7จังหวัดแล้วด้วยนะคะสำหรับ AI Talk Session ของเราเป็นเหมือนการรวบรวมเอา8ท่าน8สปีกเกอร์แล้วก็มีแขกรับเชิญของเราเนี่ยมาพูดคุยกันเขาเป็นตัวตึงของสายอาชีพต่างๆเลยแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมีตัวตึงมาเหมือนกันแต่ใครที่พลาดไปเมื่อ7หัวข้อที่ผ่านมานะคะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะที่ www.brandsbraincamp.com นะคะแล้วก็รวมถึง Facebook Brands World Thailand แล้วก็ YouTube ของ GMMTV ได้ด้วยนะคะท็อปิกวันนี้เข้มข้นมากแต่น้องๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราจะสามารถคุยให้สนุกแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะว่าหลายๆคนอาจจะเล็งเรื่องของการที่อยากจะเป็นหมอเล็งเรื่องของการอยากเรียนรู้เรื่องของ AI ให้มากขึ้นต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเพราะว่าหัวข้อของเราก็คือ AI กับวงการแพทย์นั่นเองและแน่นอนเรื่องของวงการแพทย์นะคะวันนี้นะคะเรามีเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญคุณหมอทั้ง2คนเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะขอเชิญหมอจิมมี่ของเราเลยค่ะหล่อมากสวัสดีจิมมี่ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนค่ะสามารถเดินไปหยิบแบรนด์ตรงบูธแบรนด์ได้เลยนะคะครับผมถ้าใครอยากบูสต์ก็เชิญบูธด้านหลังได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเชิญอยู่กับพวกผมก่อนได้ เอาล่ะแน่นอนค่ะเราเรียกเขาว่าหมอจิมมาเสมอครับผมนั่นแปลว่าทุกวันนี้เนี่ยโหจิมมี่งานเยอะมากพี่เราก็เลยอยากรู้ว่าทำงานในวงการบันเทิงซึ่งเยอะมากแล้วเราประสบความสำเร็จมากๆอ่ะเพราะอะไรเรายังถึงรักษาพยายามที่จะไปหาคนไข้พยายามที่จะเป็นหมออยู่ตลอดเราหลงรักอาชีพนี้เพราะอะไรเพราะคนไข้นั่นแหละเพราะคนไข้เลยผมก็จะพูดกับคนไข้ที่คลินิกผมเสมอว่าผมไม่ทิ้งว่าคุณไปไหนไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะพยายามหาเวลามาเจอทุกๆเดือนให้ได้อย่างเช่นเดือนที่แล้วก็2 ครั้งเดือนก่อนหน้านั้นครั้งเดียวอะไรเงี้ยเดือนนี้3 ครั้งก็คือเราสัญญาเลยว่าเราจะไม่มีวันเลิกเป็นหมอใช่เพราะว่าคิดว่าเราไม่อยากจะทิ้งเขาเรียกว่า hand skill ของเราไปมันเหมือนกับแบบคือความรู้ยังไงมันอยู่กับเราอยู่แล้วหรือว่าถ้าวันไหนเราลืมเราสามารถมาเปิดหนังสืออ่านได้แต่ว่าเรื่องของทักษะการใช้memory muscle memory อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาผมต้องฉีดยาต้องจับเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันคือความเคยชินถ้าเราหายไปนานๆไปมันก็เขาเรียกว่าทักษะมันก็ลดลงถ้าอย่างนั้นพี่เราขอย้อนไปตอนเด็กได้ไหมเพราะอะไรเราถึงตัดสินใจเลือกเรียนหมอเพราะอะไรคิดว่าเราก็เขาเรียกว่ามีทักษะในด้านการเรียนที่โอเคพอสมควรก็เลยเลือกที่จะลุยไปแต่ว่าวันตอนที่เราคิดที่จะลุยไประหว่างทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ง่ายอยู่แล้วมันไม่ง่ายแต่ว่าผลตอบรับออกมาก็เขาเรียกว่าคุ้มค่ากับแรงที่เราลงไปใช่คนไข้คนแรกที่จำได้ไม่เคยลืมเลยก็คือตอนนั้นวนอยู่ที่ศัลยกรรมก็คือผ่าตัดเป็นอยู่หน่วยผ่าตัดครับซึ่งตอนนั้นก็เจอเคสหนึ่งที่โดนผ่าปอดไปครึ่งปอดเลยไม่ถึงเหมือนคนไข้ผ่าปอดใช่คือคนไข้จะมี
คนไข้จะมีรูอยู่ตรงนี้ ตรงซี่โครง อ่า ที่แบบสามารถเอามือล้วงเข้าไปข้างในได้เลย คือแบบ อ๋อ ปอดก็คือเหมือนปอดตรงนี้หายไปเลยอ่ะพี่ดาว โล่งๆเลย ใช่โล่งๆเป็นแบบโพรงโล่ง อืม ๆเข้าไปเลย อืม ใช่เราก็ต้องไปทำแผลคนไข้คนนั้น เป็นระยะเวลา1 เดือน วันหนึ่งผมต้องทำแผลคนเนี้ยอย่างต่ำ2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ก็คือเราต้องทำยังไงกับมันบ้างคะ เราต้องเอามือเข้า คื ไป อ เลยเหรอหรือยังไง ใช่ต้องมือเข้าไปด้วย แล้วก็ต้องใช้น้ำยาหลายอย่างมาก อืม ต้องใช้น้ำยาพิเศษที่ ค่ะ อาจารย์สั่งมาให้ยังจำขั้นตอนได้จนถึงทุกวันนี้ อืม แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสทำแผลแบบนั้นเลย ที่เรียกว่าเข้มข้นขนาดนั้น ใช่ มาก่อน ผ่านมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วนะ อืม เราก็อายุก็ล่วงเลยมา เออ ก็คือจริงๆ พอเราได้เรียนรู้ได้เจอคนไข้เยอะๆ มันก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับเราเนาะ มากมายครับได้มากมายเลยครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะ ทุกวันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าวงการแพทย์กับเรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของ AI ที่เหมือนแบบมาช่วยในเรื่องของการรักษามาช่วยเรื่องของการวินิจฉัยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ AI พี่เราเลยอยากรู้ว่าในฐานะที่เราก็เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ยังอยู่กับมันอยู่หมอจิมมี่ AI ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนและช่วยด้านไหนได้บ้างสำหรับเคสของจิมมี่ ถ้าด้าน AI เกี่ยวกับผิวหนังเนี่ยก็ได้มีโอกาสเห็นเขาเรียกว่าใช้ AI ในการปรับรูปหน้าคนหมายถึงว่าอาจารย์เขาจะเอามาเรียงกันเอาแบบหน้าคน1 คน อ่า แล้วก็ใช้ AI ปรับว่าหน้าคนเนี้ยให้คนนี้เด่นด้านขวา ให้คนนี้เด่นด้านซ้าย พี่เราเหมือนเคยเห็น ใช่ AI ใน TikTok เหมือนกันนะที่เหมือนเขามาทำให้ดูว่าพอหน้าเราเท่ากันสองข้างแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันแปลก ใช่ จงๆ เพราะว่าจำได้เลยตอนเรียนเนี่ยอาจารย์เขาจะเอารูป3 รูปมาแปะ อ่า แล้วก็จะให้เนี่ยผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ค่ะ ให้โหวตว่า A B หรือ C อืม ที่สวย อืม คือแทบจะไม่มีใครโหวตภาพที่แบบหน้าเท่ากัน เท่ากัน 2 ข้าง อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ ใช่ ที่เห็นชัด เพราะว่า ใช่ มันไม่มีใครที่หน้าเท่ากันอยู่แล้ว ใช่แต่บอกว่า ก็คือ AI ก็มา จะ ช่วย เรื่องนี้ มาช่วยเรื่องการเรียนการสอน แล้วก็ อ่าฮะ บางทีอาจจะช่วยเรื่องของเขาเรียกว่า จำลองไหมว่า ใช่ คนไข้ จำลองหน้าตาคนไข้ หลาย ๆ คนน่าจะมีโอกาสได้เห็น อืม บ้างแบบใช้ อืม AI ในการแบบอ่าคาดคะเนล่วงหน้าว่าหน้าอนาคตเราจะเป็นแบบไหน อะไรแบบนั้น หรือว่า คือ อย่างใน TikTok ที่เขาคำนวณเนาะว่าหน้าเราตอนแก่แล้วเราจะหน้าจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอันนั้นก็เหมือนเป็น AI นะเด็ก ๆ จริง ๆ AI มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละรวมถึงในวงการแพทย์ด้วยก็มี ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือมันก็มีการพัฒนา AI ในด้านการแพทย์มาหลายอย่างแล้วเหมือนกันเนาะ ครับ คิดว่าในแง่ของจิมมี่เอง อือฮึ ระยะเวลาที่เราเรียนแพทย์มา 6 ปีอะเราต้องเจออุปสรรคอะไรอยู่แล้วแหละจิมมี่อยากให้เอา AI มาใช้กับเรื่องของการเรียนหรือว่าการแพทย์อะไรมากที่สุด อย่างแรกเลย อืม ผมคิดว่าเรื่องข้อมูล data ข้อมูลในการ ต่งๆ รักษาเรื่อง Data เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากให้เอาแบบข้อมูลมาช่วยเอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องการจัดการข้อมูล อืม เกี่ยวกับคนไข้ให้มากกว่านี้ เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยเราประหยัดเวลาด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องถูกต้อง อ่า ถ้าให้เล่าคร่าวๆเลยก็คืออเหมือนกับแบบว่าคนไข้คนหนึ่งอยู่จุด B แล้วอยากไปรักษาที่โรงพยาบาล A วันดีคืนดีสมมุติว่าเขาเกิดเหตุฉุกเฉิน อืม ซึ่งต้องมาโรงพยาบาล B เขาไม่สามารถไป A ได้ เพราะว่ามันฉุกเฉิน พอมา B ปุ๊บเนี่ยข้อมูลของโรงพยาบาล B กับโรงพยาบาล A ไม่ได้เชื่อมกัน มันก็เลยจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการวินิจฉัย ใช่ ในเรื่องของการรักษาต่างๆ พอหมอโรงพยาบาล B เจอปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบงค์เลย เขาก็จะไม่รู้แล้วว่าคนไข้คนนี้มีข้อจำกัดอะไร ใช้ยาตัวไหนไม่ได้มีอาการแพ้อะไรหรือ ใช่ เปล่า ซึ่งก็เคยประสบมาเหมือนกัน อืม ใช่ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีบนโลกนี้ถ้าเอามาช่วย ค่ะ แพทย์ได้มันก็จะดีมาก อืมแล้วอีกหนึ่งเรื่องเห็นว่าอยากจะให้ AI เข้ามาช่วยมากเลยคือเรื่องของการสื่อสารของคุณหมอกับคนไข้ ๆ ครับ อืมมันมีการสื่อสารกันยากยังไงบ้างจิมมี่ คือที่จริงอ่ะการสื่อสารเหมือนเราพูดคุยกันอ่ะผม ค่ะ ว่ามันไม่ได้ยาก อ่า แต่ว่าตอนเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรามีเวลาจำกัดในการคุยกับคนไข้ ค่ะ สมมุติว่าคนไข้1 คนเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะประมาณผมสมัยที่ผมตรวจเนี่ยคนไข้1 คนผมใช้เวลา 3-7 นาที เนอะซึ่งน ไม่เกิน มันไม่ได้เยอะ อันนี้ เลย รวมนับตั้งแต่เขาก้าวเท้า ก้าวเข้ามาใน เหยียบเข้ามา ห้องเรา ในประตูนะ อ่า จนเสร็จแต่ว่าถ้าเคสไหนที่แบบยากจริง ๆ หรือว่า
ต้องเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆ ก็จะต้องเพิ่มเวลาให้แต่ก็ต้องแลกกับว่าเราก็ต้องตรวจช้าลง คือจำได้เลยว่าสมัยเรียนเนี่ย 80% ของเคสฟ้องร้องที่เกี่ยวกับหมอกับคนไข้เนี่ย 80% เลยเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาด ยังไงบ้างอะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมจิมมี่ อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ แบบให้ทานยา ให้ทานยาปุ๊บสมมุติว่าหมอสั่งยาประมาณให้คนไข้กินประมาณ6ตัวตัวนี้กินก่อนอาหาร ตัวนี้หลังอาหาร ตัวนี้ทาตัวนี้ทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอะไรแบบเนี้ยหมอไม่ได้มีเวลาอธิบายมากขนาดเรามีเวลา 3-7 นาทีต่อเคสใช่บางทีมันจำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ครบมันก็เลยเหมือนเป็นการผิดพลาดทางด้านของการสื่อสารถ้าสมมติว่ามี AI ที่เหมือนแบบบันทึกไว้ว่าในแต่ละวันคนไข้คนนี้ต้องทำอะไรบ้างแต่ละคนต้องกินอันนี้ตรงนั้นมันก็คงจะดีเหมือนกันใช่ถ้ามี AI มาช่วยมันก็จะดีมากๆกับแพทย์ลดระยะเวลาได้ด้วยแล้วก็ลดความผิดพลาดลงไปด้วยใช่แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากกับ AI ก็คือผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโครโมโซมยังเขาเรียกว่าเรายังศึกษามันได้ไม่ดีพอมันยังซับซ้อนมันยังซับซ้อนแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่า AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการศึกษาเรื่องโครโมโซมได้แล้วผมว่ามันจะดีมากๆแล้วก็มันจะช่วยเขาเรียกว่าวินิจฉัยโรคที่ยังไม่เคยวินิจฉัยได้บนโลกใบนี้ได้อีกเยอะเลยรวมถึงวิธีรักษาโรคต่างๆที่ยังรักษาไม่ได้ในปัจจุบันนี้ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีพี่หมออาขึ้นมาพูดคุยกันขยายต่างๆในเรื่องของ AI เรื่องของการใช้เทคโนโลยีกับวงการแพทย์ได้ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่จิมมี่จะยังอยู่กับเรานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้พี่จิมมี่ไปพักก่อนขอบคุณพี่จิมมี่นะคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะต้องบอกว่าสปีกเกอร์ของเราคนนี้ค่ะเป็นแพทย์ข้ามศาสตร์หลายคนอาจจะงงแล้วว่าเอ๊ะแพทย์ข้ามศาสตร์ที่ว่าเนี่ยคืออะไรแล้วทำยังไงถึงจะสามารถเป็นแพทย์ข้ามศาสตร์ได้นะคะเขาอยู่ที่ประจำศูนย์ SI Data Plus ศิริราชบินตรงมาจากอังกฤษเพื่อที่จะมาพูดคุยกันกับน้องๆโดยเฉพาะเลยแล้ววันนี้หัวข้อของเขาน่าสนใจมากนะคะกับ AI กับวงการแพทย์ผู้ช่วยหมอในโลกอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมออานายแพทย์ปิยฤทธิ์อิทธิชัยวงศ์ค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับไม่แน่ใจว่าน้องๆเคยเล่นเกมแบบนี้หรือเปล่านะครับด้านบนถามน้องนิดนึงมีใครรู้จักแร็กนาร็อกไหมครับมีไหมครับน้องยกมือหน่อยโอ้น้อยมากเลยนะแปลว่าพี่เยอะระดับหนึ่งเพราะว่าสมัยพี่เรียกว่าแร็กนาร็อกออนไลน์สมัยนี้แร็กนาร็อกโมบายนะครับแต่ว่าน้อยมากๆหลายคนบอกว่าแร็กนาร็อกเนี่ยเป็นเกมของคนแก่นะฮะก็อาจจะจริงพี่ว่าแก่นิดนึงนะครับแต่คีย์สำคัญที่จะบอกนิดนึงว่าในอดีตเนี่ยพี่ติดเกมมากน้องดูข้างล่างครับคือเป็นประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปกับออนไลน์แก๊งคือพี่ขยันขนาดไปส่งจดหมายส่งนั่นนู่นนี่เนี่ยเพื่อไปจอยอีเวนต์เกี่ยวกับเกมนะฮะแล้วก็น้องอาจจะงงว่าเด็กติดเกมวันนั้นกลายเป็นหมอได้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันแต่สิ่งสำคัญมีอย่างนี้ครับว่าณตอนนั้นเนี่ยเกมแร็กนาร็อกเนี่ยตอนนั้นพี่ป .2 นะฮะแล้วก็ตอนนั้นป .2 แล้วก็แร็กนาร็อกเพิ่งมาประเด็นปัญหาคือพี่ต้องเรียนหนังสือครับน้องในขณะที่คนอื่นที่อยู่ร้านเกมเนี่ยบางคนก็ไม่เรียนหนังสือนะบางคนเล่นได้ทั้งวันเลยประเด็นปัญหาคือว่าพี่ว่าเกมสมัยนี้มีเหมือนกันครับคือมีกิลด์เนาะคือเราต้องจอยกิลด์กับเพื่อนพอพี่ไปเรียนคนอื่นเก็บเลเวลพอพี่กลับมาเพื่อนก็บ่นว่าทำไมเลเวลเราไม่ขึ้นนะอะไรแบบนี้นะฮะพี่ก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีเราถึงจะสามารถเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้ครับมันเลยมาถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราต้องหาท่าแหละสิ่งนั้นเรียกว่าบอทครับซึ่งบอทในอดีตเนี่ยปัจจุบันมันคือ AI นะครับก็คือถามว่าเราจะทำไงในการที่ทำบอทได้ก็ต้องไปอ่านหนังสือครับน้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำ AI มาเล่นเกมแทนเนาะแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษดังนั้นพี่ก็ต้องไปเรียนอังกฤษดังนั้นพอมันเริ่มไปเขียนโปรแกรมนั่นนู่นนี่ไปเรื่อยๆครับพี่เลยเข้าสู่ในวงการที่เกี่ยวกับเรื่องของเขียนโปรแกรมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่ได้ AI จริงๆนะแล้วก็ทำให้พี่สามารถที่จะเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็ได้เงินในเกมไปด้วยซึ่งแต่ว่ามันเป็นจุดพลิกผันครับน้องเพราะว่าหลังจากที่พี่เล่นเกมมาเยอะๆครับสิ่งที่แล้วก็ให้ AI มันทำไปเยอะๆด้วยเนี่ยครับมันกลับกลายเป็นว่าพี่เนี่ยเริ่มเบื่อเกมแล้วนะครับสนใจมาเป็นเกมในโลกแห่งความจริงมากกว่าพี่คิดว่าหลายๆคนน้องเนี้ยที่มาแข่งโคดดิ้งของทางดีป้าเนาะหรือว่ามาประกวดตรงนี้น้องอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มสนุกในการที่เราแข่งขันทางวิชาการนะซึ่งพี่ก็เช่นเดียวกันสุดท้ายเนี่ยพี่เปลี่ยนจากการที่
ติดเกมมากๆเนี่ยมาเรียนเขียนโปรแกรมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนำไปสู่การแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกได้เหรียญเงินมานะครับแล้วก็เป็นผู้แทนประเทศไทยนะครับแต่พอมาตอนม .6 พี่คิดว่าหลายๆน้องหลายๆคนตรงเนี้ยก็ยังมีความลังเลอยู่เนาะบางคนอาจจะใกล้ม .6 เนี้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเรียนเป็นอาชีพอะไรพี่ก็เหมือนกันครับพี่ถามนิดนึงใครอยากเป็นหมอบ้างครับตรงนี้แต่ฟังจากพี่จิมมี่แล้วคงอยากเป็นหมอกันเยอะนะโหเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้ครับถ้าน้องถามพี่ตอนเนี้ยพี่จะบอกว่าหนีไปน้องอย่าเป็นหมอเพราะเป็นหมอมันแบบหนักมากน้องฟังพี่จิมมี่ตะกี้รู้สึกไหมครับว่ามันหนักจริงๆนะฮะแต่ว่าคำตอบของพี่ในวันนี้จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมนะฮะพี่อยากให้น้องดูนี้ว่าสมัยพี่เป็นนักศึกษาแพทย์ครับหมอเนี่ยน้องดูหมอชุดเขียวกี่คนหมอชุดเขียว4คนรักษาคนไข้1คนโหนี่มันอุดมคติชัดๆเลยถูกไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วครับน้องพอก่อนที่พี่เข้าไปเรียนเนี่ยพี่ไปเข้าค่ายอยากเป็นหมอของศรีราชครับเขาก็มีภาพประมาณนี้ให้พี่ดูพี่รู้สึกเฮ้ยหมอมันน่าสนใจจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่พอพี่ไปเรียนจริงเป็นภาพต่อไปครับอันนี้น้องเห็นรองเท้าที่เรียงรายหรือเปล่าครับคือเป็นคนไข้ที่ตื่นนอนมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5มาถึงโรงพยาบาลตี 5 ครึ่งนะครับแล้วก็รอคิวเนาะเพื่อที่จะตรวจกับหมอแล้วอย่างที่พี่จิมมี่บอกว่าตรวจกับหมอ1คนใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 3-5 นาทีซึ่งน้อยมากทั้งนี้น้องลองคิดดูว่า1วันเนาะเราต้องตรวจคนไข้เนี่ยโอ้โหแบบเป็นบางทีอย่างสมัยพี่ใช้ทุนเนี้ยตรวจบางวันเป็น100คนครับมันเป็นงานที่เหนื่อยมากนะแต่ถามว่าแล้วทำไมหมอทุกคนทำไมจิมมี่เนาะหรือว่าพี่เองทำไมถึงตรวจรักษาคนไข้เพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจคนไข้ครับแล้วใครจะตรวจคนไข้นะเลยนำมาสู่ว่าโอเคอะพี่ก็เรียนหมอแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยจริงเนาะแต่ว่าประเด็นสำคัญที่ถามว่าทำไมมันถึงเป็นหมอ1คนตรวจคนไข้100คนต่อวันน้องอาจจะสงสัยนะครับมันเป็นเพราะภาพนี้ครับน้องเห็นไหมครับธงประเทศไทย 0.5 มันหมายความว่าอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีหมอ 0.5 คนต่อคนไข้ 1,000 คนน้องลองคิดดูแล้วถามว่าโอเคน้องอาจจะมองว่ามันเยอะแล้วหรือเปล่าน้องดูค่าเฉลี่ยโลกครับ 1.7 ค่าเฉลี่ยโลกมากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยถึง3เท่าเนอะดังนั้นเลยไม่แปลกเลยว่า1วันเราต้องตรวจคนไข้เนี่ย100 คนนะครับซึ่งพอพี่คิดอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่ในสนามรบอะครับแล้วตอนนั้นก็รู้สึกเปลี่ยนใจนะว่าเฮ้ยหมอมันใช่สำหรับเราจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าก็เรียนจบหมอแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราเอาไงดีครับแต่พอเรากลับมาอยู่ในจุดที่ใช่ครับจุดในตอนเด็กที่เป็นเด็กติดเกมนี่แหละที่เขียนโปรแกรมนี่แหละสุดท้ายเนี่ยก็คือพี่ไปแข่งขันนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยชนะหมดเลยนะครับรวมถึงการชนะในการแข่งขันและการชนะในชีวิตจริงด้วยนะครับพี่นำความรู้มาในการทำ AI ในการตรวจมะเร็งน้องหลายคนอาจจะเคยได้ยินเหตุการณ์ที่ว่าตรวจมะเร็งเสร็จต้องรอผลชิ้นเนื้อ2 สัปดาห์3 สัปดาห์บางทีคนไข้ตายก่อนนี้ครับมันมีวิธีในการที่จะเร่งสปีดไหมครับอันนี้ก็เป็นงานวิจัยอันนึงของที่พี่ทำเนาะก็คือว่าเอา AI มาช่วยดูเรื่องมะเร็งโรคเลือดเปลี่ยนจากต้องรอ3 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์นะครับมาเหลือแค่1 หรือ 2 วันนะครับซึ่งก็สุดท้ายเนี่ยก็นำไปสู่ตัว AI ตัวนี้ครับโอเคพี่อาจจะโชว์ภาพให้ดูคร่าวๆประมาณว่าเราสามารถที่จะเอาภาพโรคเลือดนะครับหมายถึงว่าภาพเลือดน้องหลายคนอาจจะเรียนดูในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์เนาะแทนที่เราจะเป็นหมอดูทั้งหมดใช่ไหมครับซึ่งหมอโรคเลือดในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองครับอันนี้เราเอามาให้ AI ช่วยดูครับน้องอัปโหลดภาพเลยเหมือน Instagram เหมือน TikTok เนี่ยครับแล้วแต่เนี่ย AI จะดูให้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นมะเร็งหรือเปล่ามีโอกาสเป็นมะเร็งกี่%นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยทำให้เราลดระยะเวลาการรอจาก3 สัปดาห์มาเหลือแค่ไม่กี่วันครับดังนั้นเนี่ยก็ช่วยคนไข้ได้เยอะแยะเลยครับแต่พี่ไม่ได้ทำได้คนเดียวครับอย่างที่พี่บอกว่าการที่เราจะไปสู้รบกับใครในระดับโลกได้เหรียญทองแบบนี้เราต้องรวมทีมเนาะน้องจะเห็นว่าทีมเรามี2ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นเหล่าหมอทั้งหลายนะครับที่ชอบ AI มารวมกันด้านขวาสำหรับน้องที่อยากเป็นวิศวะ AI เนาะแต่ก็อยากช่วยคนด้วยน้องสามารถเป็นแบบด้านขวาได้ครับก็คือว่าเป็นวิศวะเนาะแล้วก็สามารถมาทำ AI ช่วยกับหมอทำให้เราสามารถที่จะช่วยคนไข้ได้ช่วยเพื่อนๆได้และ AI บางตัวครับน้องทำทีเดียวแต่น้องช่วยคนได้ทีเป็น100,000 คนเลยดังนั้นพี่คิดว่าคนที่เป็นวิศวะที่มาด้านนี้ก็เหมือนเป็นหมอนั่นแหละที่สามารถช่วยคนไข้ได้ทีเยอะๆนะฮะแต่ว่าปัญญาประดิษฐ์ทางการแพทย์นี่ครับมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของข้อความอย่างเดียวเนาะจริงๆมันมีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงนะครับเรามาดูตัวอย่างกันครับในเรื่องของรูปเนี่ยน้องอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ AI X-ray เนาะแล้วน้องอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นของต่างชาติเราต้องซื้อ AI ของ
ต่างชาติ แต่ว่าไม่ใช่ครับอันนี้พวกพี่โชว์ให้ดูว่าพวกพี่เพิ่งทำการแข่งขัน AI ระดับ1โลกมาเนาะแล้วพวกพี่เนี่ยก็ได้อันดับที่4โลกนะทีมเป็นคนไทยหมดเลยแต่ได้อันดับที่4โลกขนาดเจเนอเรชันพี่เนี่ยทำได้เนี่ยพี่ก็เชื่อว่าน้องๆก็สามารถทำได้แบบเดียวกันครับแต่ว่าอันนี้น้องอาจจะรู้สึกว่าโอ้ไม่มีอะไรที่หนูเล่นได้เลยอย่างเงี้ยน้องอาจจะลองสแกนบาร์โค้ดก็ได้นะครับจาก AI X-ray ตะกี้ครับน้องสามารถที่จะประยุกต์ในรูปแบบเดียวกันนะครับแล้วสามารถที่จะเอามาถ่ายรูปอาหารแล้วก็บอกได้ว่าเฮ้ยคนเป็นเบาหวานกินได้ไหมนะหรือว่าฉันลดน้ำหนักอยู่อะไรเงี้ยสามารถกินอาหารตรงนี้ได้หรือเปล่า AI เราก็สามารถช่วยได้นะฮะครับแล้วก็อันนี้ก็โชว์ให้ดูครับว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของบอกว่ามันเป็นผัดซีอิ๊วเนาะมันมีโปรตีนเท่าไหร่มีน้ำตาลเท่าไหร่เงี้ยน้องก็สามารถทำได้ดังนั้นสิ่งที่พี่จะบอกคือว่าเวลา AI น้องทำเนี่ยน้องไม่จำเป็นที่ต้องทำช่วยในเรื่องของผู้ป่วยตรงๆเนาะน้องสามารถที่จะทำในการช่วยเรื่องของการกินนะการนอนอะไรแบบนี้ก็สามารถช่วยคนไข้ได้เหมือนกันนะฮะโอเคอ่ะพาร์ทสุดท้ายแล้วน้องคิดดูว่าด้านซ้ายอย่างเงี้ยลายมืออย่างเงี้ยน้องอ่านออกป่ะครับเนี่ยมันอ่านยากมากเลยนะแต่สิ่งที่พี่จะบอกคืออันนี้คือลายมือพี่เองครับน้องมันทำให้ในสมัยที่พี่เป็นหมอเนี่ยพยาบาลจะโทรมาบ่อยมากเลยว่าหมอคะอันนี้มันอ่านว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยคิดว่ามันทำให้เขาแบบปวดใจมากเลยพี่ก็ปวดใจเหมือนกันนะแต่ว่าจะให้พี่พูดจะให้พี่เขียนให้ดีกว่านี้มันเขียนไม่ได้คือลายมือพี่มีความสามารถแค่นี้ครับจึงนำมาสู่การที่พี่ทำ AI นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่เราทำออกมานะแปลงเสียงจากที่พี่พูดอย่างเงี้ยเช่นเฮ้ยเราเจาะแลบอะไรยังไงเนาะเราให้ยาฆ่าเชื้ออะไรยังไงเนี่ยหมอพูดเอานะครับเหมือนพูดกับหมอรุ่นน้องแล้วก็ AI เราสามารถแปลงจากตรงนั้นเนี่ยไปสู่ไปสู่เวชระเบียนได้เลยเหมือนที่หมอจิมมี่บอกตะกี้ก็คือว่าเฮ้ยในเมื่อหมอไปเขียนเนี่ยถ้างั้นเราข้ามไปเลยแล้วกันเราเปลี่ยนจากการเขียนเนี่ยเป็นการใช้เสียงพูดแล้วก็ทำให้สามารถที่จะเก็บใส่ระบบได้เลยนะฮะพี่ย้อนกลับไปในเรื่องของรูปตรงนี้เนาะคือ 0.5 เนาะคือหมายถึงว่าตอนนี้เรามีหมอ 0.5 คนนะครับในขณะที่มีคนไข้ 1,000 คนเนี่ยมันไม่พอถูกไหมครับเรายังขาดอีก5เท่ากว่าเราจะเท่ากับญี่ปุ่นแต่พี่คิดว่าถ้าเกิดเราไปเพิ่มจำนวนหมอตอนนี้มันไม่เวิร์กหรอกครับน้องต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่เราแก้ไขปัญหาโดยการเพิ่มหมอเนี่ยมาหลายปีแล้วสิ่งที่พี่กำลังจะบอกคือพี่อยากจะขอความช่วยเหลือน้องๆครับพี่คิดว่าถ้าเรามาช่วยกันทำ AI เนาะเรามารวมพลังกันทั้งสายเอนจิเนียร์สายวิศวะแล้วก็สายหมอเนี่ยทำ AI เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มหมอหรือพยาบาลจาก 0.5 ต่อพันคนครับสามารถขึ้นไปเป็น1เนาะกลายเป็น2กลายเป็น3ได้โดยที่น้องไม่ต้องผลิตเพิ่มเลยแต่เอา AI เนี่ยไปช่วยทำงานให้หมอให้พยาบาลมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสุดท้ายนี้สำหรับหลายคนที่หรือว่าพี่คิดว่าน้องดูทีวีหรือผู้ปกครองอาจจะบอกว่าโอ้อย่าเป็นหมอเลยเพราะว่าสุดท้าย AI จะแทนที่หมออันนี้พี่พูดเลยว่าไม่จริงครับไม่มีใครอยากคุยกับ ChatGPT หรอกถูกไหมฮะหมายถึงว่าสมมติน้องไปโรงพยาบาลเงี้ยแล้วก็คุยกับ ChatGPT แล้ว ChatGPT จ่ายยาเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกแต่สิ่งที่สำคัญคือ AI มันช่วยหมอทำงานได้จริงๆหมอจะไม่ถูก AI แทนที่ครับแต่ว่าหมอที่ไม่ใช้ AI เนี่ยก็จะพ่ายแพ้กับหมอที่ใช้ AI แล้วก็ช่วยคนได้น้อยกว่าครับขอบคุณครับปรบมือดังๆให้คุณหมออาหน่อยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวอันนี้ต้องถามกันอีกรอบนึงว่าคุณหมอคือบินตรงมาจากอังกฤษเลยคือตอนนี้ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมคะได้ครับคือจริงๆอันนี้น้องอาจจะไม่เคยได้ยินสาขานี้เนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่ไปเรียนปริญญาเอกด้านปัญญาประดิษฐ์ทางด้านการแพทย์โดยตรงเลยดังนั้นปัจจุบันมันแบบมีแบบจำเพาะแบบนี้เลยแบบนี้ครับเท่มากเท่มากจริงๆพอเป็น AI ปุ๊บหนูอยากรู้เลยคุณหมออาเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า AI จะรักษาไม่ผิดเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆใช่ครับเป็นคำถามที่ยากมากครับโอเคพี่คิดว่าหลายคนในนี้เคยจิมมี่อาจจะเคยใช้ ChatGPT เหมือนกันนะผมคิดว่าหลายคนก็ใช้สมมุติเราถามอะไรบางอย่างเนี่ยมันตอบแบบมั่วมาเลยมันก็มีเหมือนกันนะเพราะอันนั้นเนี่ยทาง AI เนี่ยเขาเรียกว่า hallucination หรือการหลอนแต่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันหลอนได้ล่ะมันเป็นเพราะว่า AI มันไม่มีโพยครับแต่เทคนิคปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะให้โพย AI ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามี AI แบบ ChatGPT เนาะแต่เราวางโพยเป็นหนังสือการแพทย์ไว้บอก ChatGPT ว่าให้อ่านหนังสือการแพทย์ก่อนแล้วค่อยตอบแล้วแบบนี้โอกาสผิดมันจะน้อยลงมากๆมันคือการพร้อมให้ถูกด้วยไหมคะใช่ครับพร้อมให้ถูกแล้วก็ให้โพยให้ถูกต้องก็คือเหมือนกับต้องให้ AI เขาได้เรียนก่อนใช่เรียนก่อนพอเขามีความรู้ปุ๊บเขาก็ลุยได้เลยถูกต้องเลยครับใช่ครับอยากถามเราต้องเรียกกันว่าอะไรเอาจริงเราอันนี้ถือว่าเป็นเพื่อนแพทย์ใช่เป็นเพื่อนแพทย์รุ่นเดียวกันคือเราเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าผมมีคำถามว่าอย่างหนึ่งคือจำได้ว่าสมัยตอนที่พวกเรายังเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์เนาะเราใช้หุ่นยนต์เป็นแบบหุ่นยนต์ในการควบคุม
เซทเทไลท์ก็คือผ่านดาวเทียมในการผ่าตัดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันผ่านมาเป็น 10 ปีแล้ว อยากให้แบบอัปเดตเทคโนโลยี หมออา ปัจจุบัน อัปเดตน้องๆหน่อยว่า ตอนนี้มีอะไรที่แบบเรียกว่าว้าวกว่านี้ไหมครับ ได้ครับ พี่คิดว่าน้องๆหลายคนอาจจะเคยดูแบบพวกซีรีส์ต่างๆเกี่ยวกับหมอผ่าตัดอะไรเงี้ยเนาะน้องจะมองว่าเฮ้ยหมอผ่าตัดเนี่ยจุดแข็งที่สุดคือความมือนิ่ง ความฉลาดตัดสินใจเร็วในการผ่าตัดครับแต่ว่าจะบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยอย่างพี่อยู่โรงพยาบาลชื่อเซนส์โทมัสที่อังกฤษอย่างเงี้ยครับมันมี AI ที่แทบจะผ่าตัดแบบคือเหมือนกับน้องใช้ ChatGPT แต่น้องพิมพ์เข้าไปว่าผ่าตัดเอาก้อนเนื้อที่ต่อมใต้สมองออกให้หน่อยแบบนี้จากนั้น AI โรบอติกก็จะทำงานเองครับและจะมีหมอหนึ่งคนเนี่ยนั่งแล้วก็จ้องดูว่าAI มันไม่แน่ใจหรือเปล่าถ้า AI ไม่แน่ใจมันจะร้องขึ้นมาว่ามันประหลาดนะให้หมอมาจัดการเองได้ไหมแต่สิ่งที่สำคัญคือน้องคิดว่าต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่เนาะจับมีดเนี่ยหรือว่าน้องจับปากกาเนี่ยบางทียังมือสั่นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหมอเองก็มือสั่นแต่หุ่นยนต์มือไม่สั่นครับน้องดังนั้นเนี่ยโลกในอนาคตเนี่ยใครอยากเรียนหมอผ่าตัดพี่ว่ามันจะเปลี่ยนไปสกิลหลักที่สุดอาจจะไม่ใช่เป็นในเรื่องของการมือนิ่งอย่างเดียวเนาะแต่เป็นการใช้เทคโนโลยีเป็นครับอ๋อเพราะฉะนั้นหลังจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำหรับใครที่อยากจะเป็นหมออาจจะต้องมีการเพิ่มเติมเรื่องของทักษะในด้านเทคโนโลยีด้วยใช่ครับเหมือนควบคู่กันไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมง่ายๆอย่างหมอผ่าตัดเดี๋ยวนี้ครับถ้าเสริมเพิ่มเติมเนอะนอกจากการใช้หุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เพื่อนพวกเราก็น่าจะเป็นเฉพาะทางผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วบางคนก็ไปเรียนส่องกล้องบางคนก็ต้องไปเรียนใช้อุปกรณ์พิเศษในการผ่าตัดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ในการแบบใช้มือผ่าตัดแบบจับมีดแล้วกรีดนู่นนี่นั่นเลยบางทีมันจะค่อยๆลดน้อยลงเพราะว่ามันจะช่วยเพราะว่าเครื่องมือเหล่านี้หนึ่งเลยจะช่วยให้แผลคนไข้เล็กลงหายเร็วขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าผลลัพธ์ประสิทธิภาพเท่าเดิมก็คือมันจะมีความแม่นยำมากขึ้นซึ่งเมื่อกี้คำถามที่จิมมี่ถามหมออาไปก็คือเป็นคำถามที่น้องๆสแกน QR code มาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดแทนได้ไหมถ้าสมมติว่าน้องๆวันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะอยากเป็นหมออยากเป็นหมออาหรือว่าอยากเป็นหมอจิมครับเขาควรที่จะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนพี่จิมมี่ก่อนก็ได้ผมว่าเราต้องเริ่มจากความชอบก่อนหรือว่ามีเป้าหมายก่อนผมเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยเราเห็นอนาคตเห็นเป้าหมายว่าแบบเราทำสิ่งนี้เพื่อที่จะในอนาคตเราจะได้แบบนี้สุดท้ายมันอาจจะได้น้อยกว่านี้หรืออาจได้มากกว่านี้เป็นโบนัสอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าขอให้มีเป้าหมายไปก่อนยังจำความรู้สึกวันที่เปิดคอมเสิร์ชชื่อตัวเองแล้วติดหมอได้จนถึงทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลยเชื่อว่าหมออาก็จำได้ใช่ก็เป็นความรู้สึกที่จำไม่เคยลืมครับแล้วก็วันเมื่อเข้าไปเรียนแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าติดหมอปุ๊บคือจบแล้วผมว่ามันคือติดหมอคือเท่ากับเพิ่งเริ่มออกจุดสตาร์ทแต่สุดท้ายที่จิมมี่เดินมาถึงได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายเนี้ยคือสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็เดินตามทางมาจนถึงมีวันนี้ใช่ก็สำหรับน้องๆไม่ได้พูดให้คนที่อยากเป็นหมอแล้วกันสำหรับน้องๆที่รู้อยู่แล้วว่าอนาคตอยากจะเรียนที่ไหนอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องๆได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็พุ่งไปให้สุดอย่าเพิ่งท้อนะครับระหว่างทางมันเหนื่อยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไปถึงเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องๆจะภูมิใจกับตัวเองมากๆส่วนคนที่ยังไม่เจอว่าเฮ้ยในอนาคตเราจะเป็นอะไรเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีเยอะผมคิดว่าลองกลับมาดูตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปดูเพื่อนอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับใครมันดูตัวเองก่อนเอาง่ายๆอย่างเช่นหมออาแบบเรียนจบหมอปุ๊บเนี่ยไปกี้มี2 ทางใช่ไหมไม่รู้จะไปทางไหนแต่ว่าจำได้ว่าติดเกมชอบเล่นเกมชอบคอมพิวเตอร์สุดท้ายเขาก็ต้องเลือกทางที่ไม่ได้เหมือนคนอื่นอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้ดูตามคนอื่นเขาก็ดูจากสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็พุ่งไปให้สุดแล้วก็สุดท้ายก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับมาก็คือน่าชื่นชมมากหมออาล่ะคะถ้าน้องๆตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าหมอก็อยากเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ก็อยากเป็นณตอนนี้มีอะไรที่เขาควรที่จะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ถ้าอยากมีอาชีพแบบนี้นะครับคือจริงๆแล้วถ้าเป็นในอดีต
อย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเมื่อสมมติ 3-4 ปีที่แล้วแล้วกันนะถ้าเกิดมีน้องมาถามพี่เนี่ยโดยเฉพาะน้องที่เก่งฟิสิกส์หรือว่าคอมหรือเลขเงี้ยพี่จะบอกว่าหนีไปอย่ามาน้องจะมาตรวจคนไข้วันละ100 คนกับพี่เหรอมันไม่ควรแต่ผมว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ มันเข้ามาครับโดยส่วนตัวคิดว่างานหมอเนี่ยสนุกมากขึ้น ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญคือหมอณปัจจุบันนะครับเราเป็นหมออย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้นะน้องแต่ถ้าเกิดน้องจะไปสุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทางภาษาทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่าหมอแบบพายเชฟหรือว่าหมอข้ามศาสตร์ดังนั้นปัจจุบันถ้าเกิดน้องเข้ามาเรียนหมอครับพี่ยังแนะนำว่าความสามารถที่น้องชอบเช่นฟิสิกส์คอมอะไรแบบนี้นะพอมาเป็นหมอเนี่ยน้องสามารถมิกซ์สิ่งนั้นกับหมอได้ แล้วน้องจะกลายเป็นหมอที่เก่งและมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นนะฮะดังนั้นก็แนะนำว่าโอเคถ้ายังไม่แน่ใจก็หมอก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าแบบว่าบางคนกลัวเลือดเนาะไม่อยากจะจับมีดเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ชอบหมอด้วยชอบวิศวะด้วยแนะนำ Biomedical Engineering หรือวิศวะชีวการแพทย์เข้าใจว่าที่มอ ก็มีเหมือนกัน หรือว่าที่กทมก็มีน้องก็สามารถเลือกสาขานั้นได้เหมือนกันครับ ค่ะก็คือโดยสรุปแล้วนะคะทุกคนคะถ้าชอบอะไรถ้าอยากเป็นหมอไปเลย go for it แล้วรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำให้ได้วางเป้าหมาย แล้วก็หาตัวเองให้เจอ แล้วก็อย่างที่พี่หยอบอกนะบอกว่าหมอสมัยนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าสมมติว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้ สามารถเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มันจะสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วเราจะรักษาชีวิตคนไข้แล้วก็เป็นบุคลากรของประเทศชาติได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะว่าการเป็นหมอทุกวันนี้เรื่องของเทคโนโลยีก็สำคัญมากเช่นเดียวกันแล้วเราจะเป็นหมอที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งหมออาแล้วก็หมอจิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เอาล่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ AI Talk Session ทั้ง 8 ครั้งที่เราไปมา 8 จังหวัดด้วยกันนะคะ ก็สำหรับใครน้องๆที่นี่นะ ใครที่ไม่ได้ดูพลาดไปสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube ของ JMMTV นะคะ หรือว่าจะเป็น brandsbraincamp.com ก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแฮชแท็กของเราใครที่ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ อย่าลืมนะ hashtag brandsbraincamp แล้วก็ hashtag นะคะ brandsbraincamp x Jimmy นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จิมมี่ก็จะเข้าไปดูพี่หมออาก็จะเข้าไปดูในนั้น ไปดูฟีดแบ็กกันตรงนั้นนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากพวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ